สวรรค์โบกมือเรียกใครเธอรู้บ้างไหมฉันวอนใบไม้โบกมือเรียกเธอเปรียบเป็นลิงใบไม้ก็ดิ้นว่ารังเสมอทุกใบสวัสดีครับท่านผู้ชมในที่สุดเราก็ได้พบกันนะครับเพลงนี่นะฮะมันก็เหมือนกับมันก็เหมือนกันสมัยก่อนที่คนเขาใช้อาวุธอะสมัยก่อนนี้ก็เป็นช้าๆเช่นอย่างใส่โยกอย่างเงี้ยบรรยายความตามไทยเสด็จญาติที่จริงอาจจะเสด็จยุรญาตินะฮะคือก็ค่อยๆช้าทุกอย่างก็ช้าใช่ไหมแล้วก็มาเร็วขึ้นเร็วขึ้นตอนหลังก็เร็วมากๆทุกวันนี้ก็เหมือนกับปืนกลเลยฟังก็เป็นยุคสมัยอะยุคสมัยก็เปลี่ยนแปลงไปเพลงก็เปลี่ยนแปลงไปเพลงก็รุ่นใหม่เขาก็มาก็ไม่เป็นไรโลกต้องวิวัฒนาการไปก็ต้องก้าวหน้าไปเรื่อยๆตอนที่ผมขึ้นมาใหม่ๆนะคนอื่นก็ค่อยๆเงียบไปเหมือนกันทั้งๆที่ไม่น่าจะเงียบเช่นของครูพรานบูนยังไงดีจะตายไปเพลงท่านดีมากเลยใช่ไหมเนื้อคำร้องเนี่ยเพราะมากแล้วทำนองก็เหมือนแบบเก่าๆอ่ะก็จะเป็นไทยเดิมนะเพลงไทยเดิมนี่เวลาฟังแล้วเนี่ยนะฮะมันก็จะติดหูผู้คนนอนหนาวร้าวรานิจจาเอ่ยไม่รู้ใจบ้างเลยหรือไรนายามพี่นอนกอดหมอนก่อนนิทราอาจอันตันอุราคิดถึงคุณพลิกสายพบหมอนพี่นอนภาวะพลิกขวาไม่ได้เจอแม่เนื้อผ้าห่มไม่นิ่มเหมือนเนื้อคุณต้องเนื้อน้องอ่อนละมุนอุ่นถึงสวงสายพบหมอนพี่นอนภาวา
คว้าไม่ได้เจอแม่เนื้ออุ่นเนื้อผ้าห่มห่มไม่นิ่มเหมือนเนื้อคุณต้องเนื้อน้องละมุนอุ่นถึงสุไม่สำคัญแต่เมื่อคุณจูบฉันทำไมฉันสั่นไปถึงหัวใจคุณเป็นคนจูบคุณรู้บ้างไหมฉันหนาวฉันร้อนเหมือนดังเป็นไข้ทุกทีจูบสะกิดหัวใจปัดอย่างไรไม่ไหวมันทำฉันให้ไม่สมประดีทำไมคุณชอบตอบฉันหน่อยสิหรือว่าเป็นประเพณีสำหรับผู้ชายดินยังรู้แต่ฝนยังสาดสาดรอยหายคุณจูบฉันรอยจูบนานยอมติดจนตายจะลบรอยจูบอย่างไรไม่หายอย่าลืมอย่าลืมจูบอย่าคิดว่าไม่สำคัญจูบเบาๆเท่านั้นยังทำฉันสั่นดังฟ้าสะเทือนคุณเป็นคนจูบอย่าลืมอย่าลืมรักไม่จริงก็อย่ามาเชิญหัวใจฉันด้วยจูบแล้วสาดรอยหายคุณจูบฉันรอยจูบนานยอมติดจนตายจะลบรอยจูบอย่างไรไม่หายอย่าลืมอย่าลืมจูบอย่าคิดว่าไม่สำคัญจูบเบาๆเท่านั้นยังทำฉันสั่นดังฟ้าสะเทือนคุณเป็นคนจูบอย่าลืมอย่าลืมรักไม่จริงก็อย่ามาเชิญหัวใจฉันด้วยจูบแล้วจริงผมเดินตามพี่ไหลนะฮะเรียกพี่ไหลที่ชื่อจริงๆก็
สลายไกรเลิศก็เดินตามท่านใช่ไหมก็ไปอัดเพลงลำวงเพลงอะไรต่างๆตั้งเยอะแยะมาแล้วพี่ไหลนี่ก็เป็นคนที่เรียกว่ามีนักร้องอยู่สองคนประจำใจพี่ไหลคนหนึ่งก็คือสุเทพวงศ์กำแหงเนี่ยคือเวลาพี่ไหลไปหาสุเทพเนี่ยสุเทพก็จะเป็นช่างออกแบบโฆษณาแล้วเขียนภาพสวยเขียนหนังสือสวยพี่สไลก็ไปหานี่ก็เพื่อให้คุณสุเทพเขียนโน้ตให้แล้วร้องเพลงก็เพราะแต่ร้องแบบเป็นแบบสากลนะและอีกคนหนึ่งก็ชรินทร์ นาคอนชรินทร์นี่เขาก็เป็นคนที่มีบุญคุณต่อผมมากเหมือนกันนะคือตั้งแต่ร้องเพลงมาจนบัดนี้นะเขาก็ไม่เคยเอาเงินผมเลยเพราะเขารู้ว่าตอนที่เขาร้องเพลงให้ผมอะผมก็บ้านใหม่มีอยู่ปรากฏว่าจรินเนี่ยนะถ้าร้องเพลงแบบไทยๆสุเทพร้องแบบสากลพี่ไหลแกก็เลือกสองคนเนี่ยเป็นนักร้องประจำตัวแกนะแต่ก็มีข้อที่ทำให้ผมพอแย่ไปอย่างแกบอกอย่าไปชมมันเยอะเพราะเดี๋ยวมันหนีไปหาคนอื่นนะเวลาเป็นสุเทพออกอากาศหรือว่าร้องเพลงวิทยุดีแสนดีแล้วสุเทพบอกเป็นไงแหมผมจะพูดว่าดีเต็มที่ก็ไม่กล้าพูดเพราะว่าพี่ไหลสั่งมาก็เลยบอกเออใช้ได้นะไม่พอนะครับสำหรับสุเทพชลินนี่ต้องบอกดีเลยกว่าพี่จะโตขึ้นมาเป็นหนุ่มเท่าที่น้องเห็นเคยหนาวใจเต้นเพราะความเยือกเย็นมาแล้วหลายหนถึงหนาวอย่างไรห่มผ้าผิงไฟย่อมไร้กังวลแต่พี่สุดทนเมื่อหนาวกระมนเพราะคิดถึงเธอจะห่มผ้าห่มถึงมันจะนุ่มก็ไม่เหมือนเนื้อจะให้ผิงไฟพี่แสนจะเบื่อใจหายเสมอพี่หนาวผู้หญิงให้ผิงอะไรไม่หายหรอกเธอจะมีไออุ่นที่ไหนเล่าเหมือนเนื้อผู้หญิงThank you.
วงดาววาววาวเคยเด่นพร้าวยังหล่นเมฆลอยเบื้องบนยังตกลงสู่ดินหมู่มวลนกกามีปีกหลีกปืนของพรานผู้บินไม่วายร่วงดินลงตายทะเลลึกมีมวลหมู่ปลามากอยู่ทั่วบึงน้องคูมวลหมู่ปลามากมายก็ยังไม่วายโดนเบ็ดเด็ดชีวิตมันถึงตายละไม้คลายชีวิตคนมืดมัวเด่นดีเพียงใดร่ำรวยหรือเข็นใจอับจนไม่มีวันพ้นความตายสุดที่หมายเคียงกันเป็นคนทั้งที่ควรให้มีประโยชน์ชาติไทยของเราควรรุ่งโรจน์เท่าทันอย่ามัวระเริงความสุขส่วนตัวเห็นเป็นสำคัญชีวิตคนสั้นนิดเดียวคนทั้งที่ควรให้มีประโยชน์ชาติไทยของเราควรรุ่งโรจน์เท่าทันอย่ามัวระเริงความสุขส่วนตัวเห็นเป็นสำคัญชีวิตคนสั้นนิดเดียวYou're my everything.
งใจของเธอหรือกว่าอืมมหาสมุทรที่สุดของความลึกใดๆผมเท่าไรไม่รู้จักเต็มทุ่มความรักสักเท่าไรถึงเต็มเต็มทุ่มหัวใจของเธออยากจะเป็นนักแต่งเพลงเป็นนักเขียนมากกว่าตอนที่ไปอยู่หลังโรงของก็ทำสูจิบัตรนะที่จริงสูจิบัตรนี่ผมทำมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์แทบจะเป็นเล่มแรกที่ทำเลยโดยซ้ำทำมาตลอดเลยทำมาตั้งแต่สมัยเวิ้งนครเกษมพอตอนหลังเนี่ยพอเขียนสูจิบัตรมากๆก็มาอยู่โรงละครเฉลิมนครนะเวิร์กนครเกษมแล้วก็มาเนี่ยมา
มาลงละครใหญ่เนี่ยก็มาทำสูญบัติเยอะแยะไปหมดพอละครเลิกทีนี้ผมทำไงก็ไปเป็นนักเขียนข่าวอยู่แถวนักเขียนเรื่องสั้นลงชาวกรุงมั่งแสนสุขกลายเป็นนักเขียนไปแล้วค่าเรื่องมันน้อยผมก็เลยมาแต่งเพลงก็ในอาศัยที่เดินตามพี่ไหลแล้วก็มีสุเทพร้องเพลงลาแล้วแก้วตาให้นำโดยที่เอาทำนองของเพื่อนเข้ามาชื่อศิวาพรมาให้ผมใส่เนื้อก็เลยกลายเป็นนักแต่งเพลงนะที่จริงนะผมไม่ได้เก่งนะอย่างเพลงน้ำสังหลังลาเนี่ยผมก็เอาเพลงเรือมาตัดต่อใหม่ๆจะไปแต่งเป็นอะไรก็เอาโน่นเอานี่มาแต่พยายามให้เนื้อเพลงดีเพราะเพลงก็ยังไงๆก็เป็นพาณิชย์ศิลป์แต่งแล้วถ้าเผื่อไม่เข้าตลาดคนทำแผ่นเสียงก็ไม่ซื้อแล้วผมจะเอาอะไรรับประทานผมก็การศึกษาน้อยแล้วก็นิสัยก็แตกต่างจากคนอื่นนะคือผมโกรธใครไม่เป็นนะผมรู้ว่ามนุษย์เนี่ยธรรมชาติเป็นผู้สร้างขึ้นมาแล้วก็ให้รักโลภโกรธหลงอิจฉาริษยาใส่ไปในความเป็นคนนี่เป็นเรื่องของธรรมชาติแล้วนะทีนี้ถ้าเราเอาอะไรที่ไม่ดีออกไปเราก็จะเหลือแต่ส่วนที่ดีผมก็เลยไม่เคยโกรธใครก็เพราะคิดซะว่าเขาไม่เข้าใจเราหรือไม่งั้นเขาก็เอาเราไปวัดกับตัวเขาเพียงหน้าพาฉันฟั
านใดแต่พอรู้ได้ที่ในสายตาแสนคมของคนช่างไม่เมตตาไม่กรุณาปล่อยฉันว้าวุ่นโทษคุณนะคุณควรจะสงสารฉันบ้างเป็นไรถึงลมจะร้อนแต่ฉันนอนหนาวเพราะความเป็นหนุ่มผ้าห่มไม่นุ่มหมอนข้างไม่นิ่มสู้คุณไม่ได้ผ้าห่มไม่ยิ้มข้างไม่แย้มและไม่หายใจคืนบ้ากอดไปไหนเลยจะชื่นเหมือนได้กอดคุณThank you.
ื่อยป่าเที่ยวดงพงเขาพวกเราแสนสุขใจป่าดงของเรายิ่งใหญ่ไม่เป็นของใครของไทยเราทั่วกันป่าเปลี่ยวสัตว์ป่าอาศัยมีไทยพอคุ้มค่ามันอย่ายอมให้ใครทำพันป้องกันสูญพันช่วยกันกระจัดภัยต้นไม้นานาพันธุ์ทั้งเถาวัลย์และไม้ใหญ่ทอดก้านชูกิ่งใบเล่นลมได้อย่างเสรีสัตว์ป่าและมวลแม่ไม้เสริมไทยให้มีศักดิ์ศรีรื่นรมสมใจเต็มที่ป้องกันให้ดีเพราะเป็นสมบัติไทยเที่ยวป่าเที่ยวดงพงเขาพวกเราแสนเป็นสุขใจป่าดงของเรายิ่งใหญ่ไม่เป็นของใครของไทยเราเที่ยวกันป่าเปลี่ยวสัตว์ป่าอาศัยมีไทยเพราะคนฆ่ามันอย่ายอมให้ใครทำพันป้องกันสูญพันช่วยกันกระจัดภัยต้นไม้นานาพันทั้งเถาวัลย์และไม้ใหญ่ทอดก้านชูกิ่งใบเล่นลมได้อย่างเสรีสัตว์ป่าและมวลแม่ไม้เสริมไทยให้ศักดิ์ศรีรื่นรมสมใจเป็นที่ป้องกันให้ดีเพราะเป็นสมบัติไทยนั่นแหละหัวใจ
จึงหายหนาวหนาวราวอกราวห่มอกหายหนาวรักห่มรักอุ่นรักสบายหนาวคลายเพราะห่มที่สมกันหนาวเนื้อห่มเนื้อจึงหายหนาวหนาวราวอกราวห่มอกหายหนาวรักห่มรักอุ่นรักสบายหนาวคลายเพราะห่มที่สมกันโอ้ตัวเราหนาวเนื้อไรเนื้อห่มหนาวลมห่มลมยิ่งหนาวสั่นหนาวรักห่มรักอ้างว้างครั่นหนาวสวรรค์ห่มนรกอกช้ำเอ่ยก็คงจะมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับที่จริงเนี่ยผมก็อยากจะจากท่านทั้งหลายไปหรอกเพราะว่าการจากลานี่มันเป็นเรื่องเศร้าสร้อยคราวนี้ผมก็ขอลาด้วยเพลงความรักครั้งสุดท้ายก็แล้วกันแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับความรักที่ผิดหวังจะฟังแล้ววางหัวรีเก็บรอยเชื้อนเหมือนทุกครีจากรอยช้ำทำเป็นรีความรักครั้งสุดท้ายไม่เลื่อนเคลื่อนคลายให้ใครจากชีวิตชิดดวงใจด้วยความรักความหวังให้ความรัก
ครั้งสุดท้ายกราบวันที่ปลายยังชื่นแน่นอนนะรักเราอยู่ให้เธอแล้วไม่ขอคืนชื่นใจไหมเธอฝากให้คิดไว้ท้ายรายการนะครับระวังตนให้พ้นภัยระวังใจให้พ้นบาป